สวัสดีครับผมชื่อเล็กมาโนนะครับวันนี้เรามาพบกันกับนาฬิกาบนข้อมือของผมนั่นเองนาฬิกา GMT Vintage นะครับฉายาของมันคือ Root Beer นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาไขรายละเอียดนาฬิกาเรือนนี้สำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับผมเรียกมันว่า Root Beer คำว่า Root Beer ของมันเนี่ยแน่นอนแหละมันเป็นเครื่องดื่มชนิดหนึ่งใช่ไหมฮะที่มันผสมโซดาแสดงว่าความซาบซ่าของมันเนี่ยมันมีอยู่บนแขนของผมนั่นเองนะครับเราจะเข้าใจคำว่า Rolex Root Beer เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปไล่ประวัติของมันก่อนเนาะในอดีตนะครับตั้งแต่ปี 1963 นะครับมันเป็นจุดเริ่มต้นของนาฬิกา Root Beer แสดงว่าใน 1963 มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยแต่ก่อนจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่คือปี 2018 จำได้ไหมฮะที่เราคุ้นเคยกับรูทเบียร์ที่เป็นขอบเซรามิกนั่นเองนะครับมันมีตัวขั้นระหว่างด้วยนะครับในตัวของปี 1983 นั่นคือจุดเริ่มต้นของนาฬิการูทเบียร์คือเวอร์ชัน GMT Master 2ผมไล่ย้อนไปเลยนะคำว่า Master 2เนี่ยแสดงว่ากลไกของเขาเนี่ยมีการปรับตั้งเข็มโดยอิสระบนนาฬิกาแบบข้อมือของผมเนี่ยมันเป็น GMT Master นะครับก็คือรหัสของมันคือ 1675 นะครับคำว่า 1675 เนี่ยแน่นอนละเข็มลูกศรของมันเนี่ยไม่สามารถขยับเป็นอิสระได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในอดีตนะเราจะคุ้นเคยกับคำว่าเป๊ปซี่ซึ่งมันได้รับการเริ่มต้นจากคำว่าสายการบินแพนแอมใช่ไหมอันนั้นเป๊ปซี่เราคุ้นเคยกันแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยได้ดูวิดีโอ GMT ของผมนะผมทำไว้หลายตอนเลยลองไล่ย้อนดูบนลิงก์ข้างล่างนี้นะครับแต่ว่าผมจะบอกว่าสำหรับรูทเบียร์เนี่ยความคุ้นเคยของเราที่จริงแล้วเนี่ยมันมีน้อยมากเลยนะครับเพราะว่าการผลิตนาฬิกาของเขาเนี่ยมันก็มีน้อยด้วยเช่นกันนะครับอะไรที่มันน้อยเนี่ยให้คุณรู้ไว้เลยนะครับว่ามันจะต้องแพงแน่ๆสำหรับในอนาคตแต่ว่าก่อนจะถึงอนาคตนะครับตอนเนี้ยมันก็โคตรแพงแล้วนะครับตอนนี้ตัวนี้เริ่มต้นที่ 300,000 กว่าจนถึง 4-5 แสนขึ้นไปขึ้นอยู่กับสภาพนั่นเองแต่ว่าเราจะมาลองเรียนรู้คำว่าวินเทจกันนะครับนาฬิกาในรหัส 1675 นะครับของผมเนี่ยแหละกระจกมันจะต้องเป็นพลาสติกนะครับและเครื่องจักรเป็น 2 จังหวะแต่ไม่สามารถตั้งเข็มลูกศรได้โดยอิสระนั่นเป็นคุณลักษณะที่ดีที่เป็นจุดเริ่มต้นของการสตาร์ทโดยการปรับแมคานิกของ Rolex เข้าสู่ในยุคใหม่นั่นเองนะครับแต่ว่าที่ผมได้บอกไปนะครับว่าในยุคปี 1983 นะครับมันเริ่มเป็น GMT Master 2 แสดงว่ากลไกของเขาเนี่ยถูกปรับแต่งไปแล้วให้มันทันสมัยขึ้นนะครับแต่เข้าใจไหมฮะว่าคำว่าวินเทจยิ่งเก่ามันยิ่งเก่าและยิ่งเก่ามันคือยิ่งแพงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้ไหมฮะว่านาฬิการูทเบียร์นะฮะในยุคเก่าก่อนนะครับผ่านมาแล้วนะเรือนเนี่ยประมาณ50 ปีคุณรู้ไหมครับว่าส่วนผสมของการทำหน้าปัดเนี่ยที่เรียกว่าหน้าปัดเป็นสีน้ำตาลก็ได้นะครับสำหรับผมเนี่ยมองว่ามันเป็นสีเหมือนทองแดงนะหรือเหมือนคอปเปอร์นั่นเองนะครับแสดงว่ากรรมวิธีการทำหน้าปัดให้มันมีความเงาในสมัยก่อนเนี่ยมันจะต้องมีส่วนผสมของโลหะเข้าไปด้วยนะครับเวลาเราทำส่วนผสมของโลหะเข้าไปในบนหน้าปัดหรือบนพื้นระนาบนะครับเมื่อถึงเวลาถึงจุดหนึ่งนะครับถ้าเรารักษามันไม่ดีหรือว่ามันโดนแสงมากเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับสำหรับการที่ทำให้หน้าปัดของมันเนี่ยเปลี่ยนสีหรือเปลี่ยนโทนไปได้และสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ก็เช่นกันนะครับแต่คุณรู้ไหมครับว่ามันจะตลกอยู่นิดนึงคือสำหรับนาฬิกาในวินเทจนะครับยิ่งมันเก่าและยิ่งมันดูมีเสน่ห์ในแบบที่แล้วแต่คนจะพรรณนามันนะครับว่าหน้าปัดอันเนี้ยมันเฟดภายน้ำมันเฟดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนไปโดยธรรมชาตินั้นมันดูสวยดูคลาสสิกมันเป็นการสร้างสตอรี่ที่ทำให้นาฬิกาเรือนนี้มันมีราคาได้แพงขึ้นเห็นไหมวิธีการขายนาฬิกาวินเทจเนี่ยไม่เหมือนกับรุ่นใหม่นะสวนทางกันแบบสิ้นเชิงนะครับนาฬิการุ่นใหม่คุณต้องซื้อนาฬิกาปีท้ายที่สุด
แต่นาฬิกาวินเทจคุณต้องซื้อนาฬิกาปีที่เก่าที่สุดได้ยิ่งดีนะครับแต่ไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะคำว่ายิ่งเก่ายิ่งดีนั่นหมายถึงว่ามันมาพร้อมกับเสน่ห์กับขอบกับตัวเรือนที่มันจะต้องสมบูรณ์ด้วยเช่นกันนะครับคุณฟังแบบนี้คุณจะงงแน่นอนใช่ครับผมขายผมยังงงเลยแต่ว่าผมจะบอกว่าสตอรี่ของนาฬิกาเรือนเก่าหรือเรียกว่าวินเทจเนี่ยมันจะมาคู่กันเสมอนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมจับได้นะแต่ผมจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่าในจุดเริ่มต้นเดิมทีของนาฬิกาวินเทจนะครับอันเนี้ยเราจะเห็นว่าขอบเนี่ยมันเป็น2สีใช่ไหมสีทองและสีน้ำตาลนะฮะสำหรับสีน้ำตาลเนี่ยผมก็ให้ความหมายของมันคือเป็นสีที่มีความคลาสสิกมากๆเลยคำว่าคลาสสิกมันอยู่ที่ตรงไหนล่ะคลาสสิกเนี่ยมันเข้ากับยุคกับสมัยได้ตลอดกาลนั่นเองนะครับแต่คุณเห็นไหมฮะว่าปัจจุบันเนี่ยเวลาเราพูดถึงคำว่าช็อกโกแลตนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาหน้าปัดช็อกโกแลตหรือนาฬิกาที่มันมีโทนที่มันเป็นสีน้ำตาลเนี่ยเราจะเหมามันว่าเป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลตมันจะมาคู่กับพิงโกในนาฬิกาปัจจุบันนั่นเองนะครับก็คือรหัส126711หรือ126715ที่เป็นเหรียญทองนั่นเองนะครับนั่นคือนาฬิกาเซรามิกใช่ไหมฮะแต่ว่านาฬิกาในยุคอดีตอยู่บนข้อมือของผมคือนาฬิกาที่มันเป็นหน้าปัดสีคอปเปอร์นะหรือเราเรียกว่ามันเป็นรูทเบียร์แล้วก็มาพร้อมกับขอบสีทองและน้ำตาลแต่อดีตนั้นเริ่มต้นด้วยสีเดียวมาก่อนนะครับก็คือสีน้ำตาลนั่นเองนะครับมันมักจะอยู่กับตัวเรือนทองสำหรับรุ่นนี้นะครับในยุคต่อมาคือ1983นะเป็นยุคที่พัฒนาแล้วนะครับแต่ว่ามันมีช่วงผลิตที่สั้นมากนะครับสำหรับนาฬิการูทเบียร์เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีนาฬิการูทเบียร์อยู่ในข้อมือนะครับอย่าเผลอขายในราคาถูกนะครับเพราะว่ามันเป็นของที่มีโคตรน้อยนั่นเองนะครับเรามาลองดูนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยราคาตลาดอย่างที่ผมบอกว่านาฬิกาบนข้อมือเรือนนี้สตาร์ทอยู่ที่300,000ไปจนถึงหลายแสนนะครับหรือว่าอาจจะคูณ2คูณ3ก็ได้ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์นะครับและรหัสต่อมาคือ16753นั่นเองนะครับ16753เป็นช่วงผลิตที่สั้นนะครับมีสเต็ปประเภทคออ่อนและคอแข็งแต่ว่านาฬิการูทเบียร์เริ่มต้นเดิมทีบนข้อมือของผมเนี่ยเป็นสายหนังที่จริงไม่ใช่นะครับผมเปลี่ยนเอาสายหนังปลาฉลามมาแล้วเนื่องจากว่ามันแปลกดีผมเลยทำให้นาฬิกาเรือนเนี่ยมันเหมาะสมและสมบูรณ์ด้วยความแปลกไปทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนรุ่นและสายมันด้วยเช่นกันแต่ความดั้งเดิมของเขาเป็นสายจูบิลลี่นะครับต่อจากนั้นในนาฬิการหัสของ16753นะครับที่เป็นเวอร์ชั่นท้ายๆนะครับมันจะเริ่มมีสาย2ประเภทนะครับก็คือเป็นสายจูบิลลี่และสายออยสเตอร์ด้วยเช่นกันนะครับใครที่มีโรเล็ก16753นะครับเป็นเวอร์ชั่นท้ายคือคอแข็งและข้างไม่มีรูนั่นแหละคุณถือของที่มันมีอยู่น้อยมากในโลกด้วยเช่นกันนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะข้ามไปสู่นาฬิการุ่นใหม่ก็คือ126711ก็คือนาฬิกาพิงโกนั่นเองลงท้ายด้วยเลข1นะครับหมายความว่าทองชมพูมันแตกต่างกับนาฬิการุ่นนี้อย่างไรล่ะในเมื่อเวลาเราเรียกว่ารูทเบียร์ก็หมายถึงนาฬิกาทั้งรุ่นนี้ก็คือรุ่นวินเทจแล้วก็นาฬิกาทั้งเป็นรุ่นใหม่ด้วยเช่นกันนะครับมันแตกต่างกันนะครับนาฬิกาที่เป็นรุ่นเซรามิกปัจจุบันนี้มันเป็นตัวเรือนพิงโกนั่นเองนะครับหมายความว่าเป็นสตีลแอนด์พิงโกหรืออีกรหัสหนึ่งคือ126715คือตัวเรือนทั้งตัวเป็นพิงโกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าปัดในนาฬิกาวินเทจเป็นสีคอปเปอร์นะฮะหรือผมเรียกว่าสีทองแดงสีรูทเบียร์สีน้ำตาลสีอะไรก็ได้นะครับแต่รุ่นเซรามิกปัจจุบันนี้คือหน้าปัดสีดำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในนาฬิการุ่นปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้นะครับว่ามันลดความสดใสลงไปนะครับตั้งแต่เรื่องของหน้าปัดจากสีคอปเปอร์กลายเป็นสีดำแล้วก็ขอบเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับคำว่าขอบที่เปลี่ยนแปลงไปนั้นคือนอกจากวัสดุที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วผมพูดถึงสีนะครับสำหรับนาฬิกาในเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีความเรียบขึมหม่นมากกว่าในเวอร์ชั่นบนข้อมือของผมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ชอบความฉูดฉาดความซาบซ่าในเวอร์ชั่นเก่าหรือเรียกว่าเวอร์ชั่นของ Clint Eastwood นะครับเป็นดารานักแสดงที่ใส่นาฬิกาเรือนนี้อยู่ตลอดเวลานั้นถ้ามาพบกับนาฬิกาในเวอร์ชั่นใหม่อาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีความเรียบ
ขึมมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงของสีขอบที่ใช้แค่สีดำและน้ำตาลนั่นเองแต่จะเห็นว่าบนหน้าปัดนาฬิกาของผมเนี่ยขอบของมันมีความฉูดฉาดมากกว่าเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือกได้นะครับเรามีเงินอยู่สัก300,000 กว่า400,000 กว่าคุณลองเลือกนาฬิกาบนแบบข้อมือของผมแบบนี้นะแต่ว่าคุณต้องเลือกให้ถูกหลักเหมาะสมและสภาพโดยสมบูรณ์นั่นเองเพราะว่านาฬิการุ่นนี้มันมีน้อยเหลือเกินนะครับแต่ว่าในนาฬิกาเวอร์ชั่นใหม่คุณก็เตรียมเงินไว้ที่500,000 กว่าลองดูนะครับว่าคุณจะเลือกนาฬิกาในแบบเวอร์ชั่นไหนแต่อย่างไรก็ตามคำว่ารูทเบียร์เนี่ยมันใช้เรียกแทนได้ทั้งนาฬิกาทั้งเวอร์ชั่นในยุคปี 1963 จนถึงปี 2020 นั่นเองนะครับนี่แหละคำว่ารูทเบียร์เนี่ยมันยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินนะครับสำหรับปัจจุบันนี้แล้วพบกันสำหรับตอนหน้านะครับว่าผมจะมาพูดถึงวิดีโอในตอนไหนได้บ้างแต่ก่อนอื่นนะครับผมจะขออนุญาตแนะนำในวิดีโอที่ผมได้ทำไว้เป็นการเรียนรู้เรียนรัด Rolex Basic ในรูปแบบของคอร์สการเรียนรู้นั่นเองนะครับมันเป็นวิธีการเรียนรู้ที่ง่ายมากเลยสำหรับสิ่งที่ผมได้พูดไปแต่ว่าเป็นการทำเบสิกแบบเชิงลึกนะครับแล้วพบกันเล็กมโน